สวัสดีค่ะวันนี้มาเล่าเรื่องคนเอาแต่ใจตัวเองกันดีกว่านะคะเรามีโอกาสที่จะเจอคนเอาแต่ใจได้ทุกคนทุกแห่งมีแค่1 หรือ 2คนใกล้ตัวก็ปวดหัวปวดใจทุกครั้งที่เจอจะมีการแบ่งการบอกเล่าเป็น3ส่วนที่1การทำความรู้จักกับคนเอาแต่ใจส่วนที่2ข้อคิดสำหรับคนที่คิดอยากช่วยคนเอาแต่ใจให้ลดการเอาแต่ใจลงส่วนที่3คือส่วนที่สำคัญเพราะเป็นส่วนที่คนเอาแต่ใจต้องทำเองมาดูส่วนที่1การทำความรู้จักกับคนเอาแต่ใจอาการของคนเอาแต่ใจตัวเองสังเกตได้ง่ายคือจะไม่สามารถแยกความต้องการและความอยากออกจากกันได้ไม่ทำตามคำสั่งกฎเกณฑ์และคำแนะนำมีความอดทนต่ำขาดความเห็นใจเห็นแก่ตัวไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นบังคับคนอื่นคนที่เอาแต่ใจมักแสดงความคิดและการกระทำที่ครอบงำและชอบบงการด้านต่างๆของชีวิตผู้คนคนที่มีพฤติกรรมเอาแต่ใจเนื่องจากปัจจัยและอิทธิพลหลากหลายในชีวิตพฤติกรรมเอาแต่ใจไม่ได้เกิดมาแล้วมีอยู่ในตัวแต่เป็นผลมาจากรูปแบบที่เรียนรู้และลักษณะบุคลิกภาพไม่ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าเป็นโรคจิตสาเหตุทั่วไปบางประการที่ทำให้ผู้คนมีพฤติกรรมเอาแต่ใจคือความไม่มั่นคงบุคคลที่มีพฤติกรรมเอาแต่ใจอาจมีความไม่มั่นคงที่ซ่อนอยู่ซึ่งผลักดันให้พวกเขาต้องการควบคุมสถานการณ์และผู้คนรอบตัวพวกเขาอาจเชื่อด้วยว่าการใช้ความพยายามในการควบคุมพวกเขาสามารถปกป้องตนเองจากการรับรู้ถึงภัยคุกคามหรือจุดอ่อนได้นำไปสู่การมีบุคลิกภาพที่ครอบงำที่มักจะพยายามแสดงอำนาจหรือควบคุมต่อสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวการทำงานหรือในสังคมคนที่เอาแต่ใจมักจะครอบงำการสนทนาการตัดสินใจและสถานการณ์พวกเขามักเชื่อว่าความคิดเห็นและความคิดของตนเองเหนือกว่าผู้อื่นและยืนยันตนเองอย่างเข้มแข็งเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการมากเกินไปหรือเป็นคนที่กำหนดวิธีดำเนินการต่างๆขาดความเห็นอกเห็นใจเอาแต่ใจถ้าคิดว่าอะไรดีที่สุดพวกเขาจะยืนกรานที่จะให้เป็นไปตามทางของตนออกจะมากเกินไปหรือกดขี่นิสัยเอาแต่ใจตัวเองมากๆจะไม่ยอมฟังใครมั่นใจในตัวเองสุดๆอยากได้อะไรต้องได้ห้ามขัดใจไม่งั้นจะมีการโมโหเหวี่ยงบ้านแตกสุดฤทธิ์การกระทำและพฤติกรรมของแต่ละคนอาจแตกต่างกันไปส่วนที่2ข้อคิดสำหรับคนที่คิดอยากช่วยให้คนเอาแต่ใจให้ลดการเอาแต่ใจลงการช่วยให้ใครบางคนเปลี่ยนนิสัยเอาแต่ใจหรือนิสัยที่เป็นปัญหาอาจเป็นเรื่องที่ท้าทายต้องทำด้วยความอดทนการเอาใจใส่ประกอบกับการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมีขั้นตอนที่คุณสามารถทำได้เพื่อช่วยคนในการเปลี่ยนแปลงนิสัยของตัวเองมีข้อแนะนำดังนี้ข้อแรกใช้การสื่อสารที่เปิดกว้างไม่ตัดสินหลีกเลี่ยงการตำหนิหรือทำให้อับอายเกี่ยวกับนิสัยของพวกเขาข้อที่2เข้าใจมุมมองของนิสัยเอาแต่ใจหรือนิสัยที่เป็นปัญหาด้วยการรับฟังมุมมองของพวกเขาอย่างกระตือรือร้นและพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงมีนิสัยเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เข้าใจถึงแรงจูงใจและตัวกระตุ้นที่มีผลต่อการเกิดพฤติกรรมข้อที่3กำหนดความคาดหวังที่เป็นไปได้ตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาและการเปลี่ยนนิสัยนั้นไม่ง่ายที่จะทำให้หายไปได้อย่างง่ายดายการตั้งความคาดหวังที่สมจริงต้องอดทนตลอดกระบวนการข้อที่4ให้การสนับสนุนและทรัพยากรทำให้เขารู้ว่าคุณอยู่เคียงข้างเพื่อสนับสนุนพวกเขาในความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเสนอแหล่งข้อมูลและให้ข้อมูลที่อาจเป็นประโยชน์เช่นหนังสือช่วยเหลือตนเองทางเลือกในการบำบัดหรือกลุ่มสนับสนุนข้อที่5ส่งเสริมการไตร่ตรองตนเองกระตุ้นให้พวกเขาไตร่ตรองถึงนิสัยของตนเองผลกระทบที่นิสัยเหล่านี้มีต่อชีวิตของตนเองและผู้อื่นการตระหนักรู้ในตนเองเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงข้อที่6ระบุสิ่งกระตุ้นและพฤติกรรมทดแทนวิธีแก้ปัญหาการเอาแต่ใจทำได้โดยการพูดคุยกันอย่างจริงจังว่าควรเลิกพฤติกรรมอะไรบ้างตั้งกฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันใช้คำว่าอย่าเท่าที่จำเป็นให้ตัวเลือกเพื่อให้เขาตัดสินใจเป็นตัวอย่างที่ดีซึ่งกันและกันในความเป็นจริงเราทุกคนต่างมีความดื้อหรือความเอาแต่ใจอยู่ในตัวด้วยกันทั้งนั้นเพราะความเอาแต่ใจเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ตลอดในหลายช่วงชีวิตเพียงแต่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในวัยเด็กที่ยังไร้เดียงสาวัยรุ่นช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อก็มีความดื้อหรือความเอาแต่ใจและวัยชราที่หยิ่งทะนง
ในประสบการณ์เดิมและยึดมั่นในความมีวุฒิภาวะและหน้าที่ที่เคยทำจนหลงคิดเข้าข้างตัวเองว่าผิดไม่เป็นแม้ไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะรับมือกันได้ง่ายๆแต่ขอให้ภูมิใจและมั่นใจว่าทุกคนต่างมีความเอาแต่ใจและหัวดื้อในบางเรื่องอยู่ในตัวและอย่างน้อยตัวเราก็ไม่ได้เป็นคนเอาแต่ใจอย่างไร้เหตุผลแบบนั้นถึงแม้จะมีคนให้ความช่วยเหลือแต่หากผู้ที่เอาแต่ใจตัวเองไม่คิดที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยแล้วการให้ความช่วยเหลือทุกสิ่งก็จะไม่เกิดผลมาดูวิธีลดความเอาแต่ใจตัวเองด้วยกันสักหน่อยเพราะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับความสุขและความสงบในชีวิตนี่คือบางวิธีที่อาจช่วยลดความเอาแต่ใจทำไมคุณถึงต้องการเปลี่ยนมันการเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญในการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาตนเองจากการเข้าใจถึงหลักความคิดของคุณใครที่รู้ตัวว่ามีพฤติกรรมแบบนี้ติดตัวมาและมุ่งมั่นปรับปรุงตัวเองเพื่อจะได้เป็นคนใหม่อะไรที่ไม่ดีนิสัยที่แย่ๆที่สร้างความลำบากใจให้คนอื่นก็หาวิธีเปลี่ยนตัวเองก่อนที่จะสายเกินไปอย่าปล่อยให้ถึงวันที่ไม่มีใครคบถึงจะค่อยเปลี่ยนแบบนั้นก็จะไม่ทันเหตุการณ์เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะที่กำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองขอให้ประสบความสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ